สวัสดีครับดีมเดอะฟรีดัมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมมาทำสปริงเกอร์ติดบนหลังคาให้ดูกันนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่ายังขาดอยู่อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือระบบการเติมน้ำแบบอัตโนมัตินะครับที่ผมเคยพูดเอาไว้เพราะว่าตอนนี้การเติมน้ำลงในถังเก็บคือต้องเอาสายยางนะครับไปต่อกับก๊อกน้ำแล้วก็เอาน้ำมาเปิดใส่ถังแล้วก็ต้องเฝ้านะครับคอยดูน้ำว่าจะยุบไปมากน้อยขนาดไหนแล้วก็จะต้องคอยเติมน้ำนะครับซึ่งน้ำบางส่วนที่หายไปนะครับก็อาจจะเกิดจากรางน้ำรั่วนะครับแล้วก็เกิดจากกระแสลมนะครับที่พัดเอาหยดน้ำผ่านเลยหลังคาไปนะครับทำให้เราต้องสูญเสียน้ำบางส่วนไปนะครับวันนี้ผมจะมาติดตั้งอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเติมน้ำในถังเก็บอย่างอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัดการทำงานนะครับหลังจากที่ปริมาณน้ำเพียงพอแล้วนะครับนั่นก็คือ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะช่วยเติมน้ำลงในถังแบบอัตโนมัติแล้วก็ปิดวาล์วน้ำไม่ให้น้ำไหลเวลาที่น้ำถึงปริมาณที่เราต้องการแล้วนะครับหลักการทำงานง่ายๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกลอยนะครับติดตั้งอยู่ในกล่องตัวนี้นะครับก็จะมีท่อที่ต่อจากท่อน้ำในบ้านของเรานะครับเข้าทางช่องนี้นะครับแล้วก็ไปออกทางช่องนี้นะครับเราก็จะติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ลงในถังเก็บน้ำนะครับเวลาที่ปริมาณน้ำยุบลงไปนะครับน้ำก็จะไหลออกมาโดยอัตโนมัตินะครับเวลาที่น้ำไหลออกมาแล้วน้ำก็จะปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นพอไปท่วมตัวมันนะครับน้ำก็จะถูกปิดโดยอัตโนมัตินะครับด้วยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันนะครับครับตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับติดตั้งระบบการเติมน้ำอัตโนมัตินะครับก็ผมได้วัดตำแหน่งวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะต่อท่อแบบนี้นะครับท่อตรงนี้เป็นท่อน้ำเข้านะครับน้ำจะเข้ามาทางนี้นะครับแล้วก็มาออกทางนี้นะครับตรงนี้ผมทำไว้สูงเพื่อเราจะได้มองเห็นน้ำเวลาน้ำไหลออกมานะครับบางครั้งท่ออาจจะตันหรือว่าลูกลอยเกิดความเสียหายเราจะได้รู้นะครับว่าน้ำไหลหรือเปล่านะครับผมก็เลยต่อให้มันสูงขึ้นเพื่อเราจะได้สังเกตด้วยตาเปล่าก็จะไม่ต้องไปยกลูกลอยขึ้นมานะครับเราก็จะรู้ว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับเวลาติดตั้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยครับครับตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งตัวลูกลอยเรียบร้อยแล้วนะครับลูกลอยมันจะทำงานนะครับลูกลอยมันจะทำการปิดน้ำก็ต่อเมื่อมันถูกน้ำท่วมนะครับ
น้ำจะต้องขึ้นมาท่วมตัวมันนะครับมันก็จะปิดน้ำให้เราอัตโนมัตินะครับเวลาที่น้ำยุบลงไปพ้นตัวมันมันก็จะเปิดน้ำให้เรานะครับมันก็จะไหลออกทางช่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของมันนะครับครับตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งตัวลูกลอยเติมน้ำอัตโนมัตินะครับแล้วก็เปิดปั๊มให้สปริงเกอร์บนหลังคาหมุนนะครับตอนนี้จะสังเกตนะครับว่าลูกลอยทำงานแล้วจะมีน้ำไหลออกมาทางปลายท่อนะครับผ่านเป็นข้างจากทางเข้านะครับตอนนี้เป็นทางน้ำเข้านะครับมันก็จะไหลออกมาทางปลายท่อทางโน้นนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเปิดปั๊มนะครับตอนนี้น้ำในถังยุบลงไปลูกลอยก็จะทำการเติมน้ำลงไปในถังนะครับถึงเวลาน้ำท่วมตัวลูกลอยแล้วนะครับน้ำที่ไหลออกทางปลายท่อก็จะจุดไหลอัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ตัวลูกลอยจมลงไปในน้ำนะครับจะดูว่าน้ำจะหยุดไหลไหมนะครับนะครับตอนนี้ผมกดตัวลูกลอยให้จมน้ำนะครับสังเกตน้ำที่ปลายท่อจะหยุดไหลนะครับก็คือติดวาล์วให้เราแบบอัตโนมัตินะครับเวลาที่น้ำในถังยุบลงไปครับมันก็จะเปิดน้ำให้เราอัตโนมัตินะครับแบบนี้นะครับเรียบร้อยครับการทำงานสมบูรณ์ครับแล้วก็ส่วนที่ผมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมไปติดหัวสปริงเกอร์เพิ่มนะครับจาก2หัวเป็น3หัวด้านบนหลังคานะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านบนหลังคากันอีกนิดนึงนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์ช่วยเติมน้ำแบบอัตโนมัตินะครับก็เป็นการลดภาระให้กับเรานะครับเราก็ไม่ต้องไปคอยเฝ้าดูน้ำในถังว่าจะยุบไหมนะครับหรือว่าน้ำที่เราเปิดทิ้งไว้จะล้นถังหรือเปล่านะครับก็เป็นการตัดปัญหานั้นไปเลยนะครับเพราะว่าเราได้ติดตั้งอุปกรณ์ช่วยเติมน้ำแล้วก็คอยปิดน้ำให้เราแบบอัตโนมัติแล้วนะครับครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับสำหรับสิ่งที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้ก็เอาไปดัดแปลงใช้งานกันได้อย่างหลากหลายนะครับไม่จำเป็นเฉพาะที่จะต้องทำแบบผมนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream The Freedom ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ